ครับขออภัยนะครับนอกจากนั้นนะครับในวันศุกร์นะครับก็เกิดภูเขาไฟระเบิดที่รุนแรงมากๆเลยมดีนะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเพราะแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดลาวาเนี่ยท่วมท้นเป็นแม่น้ำไหลเป็นแม่น้ำสายใหญ่ๆนะครับเป็นหลายสายแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นมหาสมุทรที่เป็นลาวาอยู่รอบมดีนะตรงนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องทั้งหลายครับภูเขาไฟที่ระเบิดนั้นมันระเบิดบนภูเขาใช่ไหมครับเท่าก็ไหลลงมาและมดีนะเนี่ยมันเป็นแอ่งตามหลักแล้วลาวาที่ลงมาเนี่ยมันจะต้องไปไหนครับจากที่สูงลงไปในที่ต่ำใช่ไหมครับลงไปที่ในแอ่งแต่ว่านี่มันไหลอ้อมไปถ้าใครที่ได้ไปมะดีนะห์นะครับมีโอกาสไปทำฮัจญ์เนี่ยลองไปดูจะมีหินสีดำๆนะอยู่หลายที่เลยนะที่เราจะเห็นว่าไฟหินเนี่ยจะแนวมันจะล้อมมะดีนะห์อยู่ไม่เข้ามาในเมืองมะดีนะห์นะครับไม่เข้ามาในเมืองมะดีนะห์ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปกป้องเอาไว้ผู้คนทั้งหลายนะครับรีบเข้ามัสยิดกันหมดเลยรีบเตาบัตตัวกับเนื้อกับตัวร้องห่มร้องไห้เพราะว่ากลัวว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นนบีบอกว่าวันกิยามะห์จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะมีตัครุจุนนาร์ฟิลฮิญาซภูเขาไฟเนี่ยจะมีไฟที่พุ่งออกมาจากฮิญาซคนอาหรับสมัยก่อนนะครับเขาไม่รู้จักภูเขาไฟสมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่รู้จักภูเขาไฟเพราะว่าไม่เคยเห็นมันจะมีก็ไกลมากนะแถบโรมนะแถบอะไรพวกนี้ที่ภูเขาไฟวิสเวียสอะไรพวกนี้นะที่เขาจะเจอบ่อยๆแต่ในแถบอาหรับไม่เคยรู้จักนะครับฉะนั้นนบีจึงใช้คำว่านารุนไฟที่พุ่งออกมาจากพื้นและเป็นไฟที่รุนแรงมากๆนะระเบิดอยู่เนี่ยปะทุอยู่เป็นเดือนนะปะทุอยู่เป็นเดือนซึ่งในตอนกลางคืนเนี่ยคนสามารถจะเดินไปไหนมาไหนได้สบายเลยสว่างฉะนั้นไฟนี้รุนแรงมากๆเกิดขึ้นหรือยังครับเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่านะครับวัตตะกูฟิตนะห์นะครับให้พวกท่านทั้งหลายนั้นพึงระวังฟิตนะห์กักิตออัลไลลิมุซลิมาเหมือนกับส่วนของค่ำคืนที่มืดมิดแปลว่าช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ยนับหนึ่งในสัญญาณของวันกิยามะห์ก็คือว่าจะมีความวุ่นวายมีการฆ่าฟันกันอย่างมากมายซึ่งถามว่าทุกวันนี้มีการฆ่ากันเยอะไหมครับเยอะมากนะครับจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยคนที่ถูกฆ่าก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันต้องถูกฆ่าและแม้กระทั่งคนที่ฆ่าก็ยังไม่รู้เลยทำไมต้องฆ่าและจะมีการฆ่ากันแบบไม่มีสาเหตุนะครับไม่มีสาเหตุไม่มีที่มาแล้วก็บางครั้งนะครับอย่างบางคนเนี่ยเป็นลูกน้องของมีหัวหน้ามีอะไรอยู่เจ้านายก็สั่งว่าเฮ้ยไปจัดการมันสิเก็บมันดิลูกน้องก็ไปยิงเอาปืนไปยิงซัดตุ้มเอามีดไปฟันแทงตายพอตายเสร็จเรียบร้อยแล้วถามว่าลูกน้องรู้ไหมครับว่าทำไมหัวหน้าสั่งให้ไปฆ่าไม่รู้อย่างปัจจุบันเนี่ยอิรักอิหร่านอิรักซีเรียเลบานอนลิเบียขออภัยไม่ใช่เลบานอนที่ถูกทำลายไปเนี่ยถามว่าประชาชนเขารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องถูกทิ้งระเบิดทำไมเขาต้องถูกฆ่าไม่มีใครรู้ฉะนั้นการฆ่าเกิดขึ้นเยอะมากสงครามโลกครั้งที่1ตายไปกี่ล้านสงครามโลกครั้งที่2ตายไปกี่ล้านในซีเรียที่ผ่านมาตายไปเท่าไหร่ในอิรักตายไปเท่าไหร่ในลิเบียตายไปเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่บ่งบอกว่าเนี่ยแหละคือสัญญาณของวันกิยามะห์และแปลว่าอีกไม่นานแล้วเนี่ยแหละนะครับวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นบ่งบอกว่าอีกไม่นานแล้ววันกิยามะห์จะเกิดขึ้น พี่น้องทั้งหลายครับนอกจากนั้นมันมีหะดีษนะครับที่ท่านรอซูลุลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงสภาพการหรือความเป็นไปของอุมมะห์อิสลามียะห์ท่านรอซูลุลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า
ยุคสมัยในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับยุคแรกก็คือยุคนบูวะอัสลุนนบูวะยุคสมัยของนบีซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายก็อยู่ในยุคสมัยของนบีนะครับผู้คนทั้งหลายก็จะอยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่บนฮิดายะห์อยู่บนทางนำหลังจากนั้นนะครับอัสลุลคิลาฟะห์คอลิฟะห์นะครับอะลานะฮจิอันนบูวะก็จะเป็นยุคสมัยของบรรดาคอลิฟะห์บรรดาคอลิฟะห์ทั้งหลายที่อยู่บนแนวทางของนบีนี่นบีบอกไว้นะครับอุมมะเนี่ยจะผ่านหลายๆยุคก่อนจะถึงวันกิยามะห์ยุคแรกก็คือยุคของการเป็นนบีถามว่าผ่านไปแล้วหรือยังครับผ่านมานานมากแล้วถ้าเราซุลสลับมาพร้อมกับกุรอานสารจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาพร้อมกับแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนพวกเราในสิ่งต่างๆบรรดาซอฮาบะห์ก็มีชีวิตร่วมอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อสู้ร่วมกับท่านใช้เวลาอยู่กับท่านอย่างมากมายนะครับ23 ปีเนี่ยมีการเสียสละมีการต่อสู้มีการอะไรต่างๆมากมายจนกระทั่งนบีได้จากไปหลังจากนั้นก็เป็นยุคของคอลิฟะห์นะครับซึ่งมีหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าหลังจากที่ฉันจากไปแล้วเนี่ยนะครับซาตะกูนุนคิลาฟะห์นะครับจะเป็นยุคสมัยของคิลาฟะห์อัรรอชิดูนซึ่งช่วงระยะเวลาของเขานั้น30 ปีก็นับไปครับนับท่านอบูบักรนับท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีแล้วก็ช่วงแรกๆของท่านฮัสซันทั้งหมดนี้นับรวมกันปุ๊บได้30 ปีพอดีตามที่นบีได้บอกเอาไว้ก็แปลว่าท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีแล้วก็ท่านฮัสซันทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นคุลฟะและเป็นคอลิฟะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแต่ว่าในสมัยท่านฮัสซันนั้นท่านได้ทำสัญญาสงบศึกกับท่านมูอาวิยะห์และยกตำแหน่งของท่านให้กับท่านมูอาวิยะห์เพื่อให้มุสลิมกลับมาเป็นหนึ่งก็เกิดฟิตนะห์อะไรต่างๆมากมายนะเกิดฟิตนะห์ต่างๆมากมายซึ่งนบีได้เตือนเอาไว้แล้วว่าซะตะกูนุฟิตนะห์จะเกิดฟิตนะห์เกิดความวุ่นวายขึ้นอัลกออิมุฟีฮิค็อยรุนมินัสซาอิฟีนะครับคนที่นั่งดีกว่าคนที่ยืนอยู่ในนั้นคนที่ยืนอยู่ในนั้นดีกว่าคนที่เดินไปเดินมาอยู่นั้นคือมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็คนที่เดินไปเดินมาดีกว่าคนที่กระทำมันนบีเตือนให้ระวังนะครับซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับบอกว่าเมื่อเกิดฟิตนะห์แบบนี้ขึ้นแล้วนั้นให้ท่านเนี่ยจูงแพะจูงแกะของท่านออกไปอยู่ข้างนอกเลยนอกมะดีนะห์อย่ามายุ่งกับสิ่งเหล่านี้ให้แยกออกไปเลยซึ่งฟิตนะห์ตรงเนี้ยเป็นฟิตนะห์บางครั้งมันหาทางออกไม่ได้นะครับมันหาทางออกไม่ได้มันมากมายมันเยอะนะครับพูดเกี่ยวกับฟิตนะห์นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าขออภัยนะครับกุนในรายงานของอิหม่ามอะห์มัดนะครับจากท่านนุอ์มานอิบนุบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากุนนาจุลูซันฟิลมัสยิดเราได้นั่งกันอยู่ในมัสยิดนะครับฟะจาอบูซะลบะอัลคุชนีก็ได้มีท่านอบูซะลบะอัลคุชนีได้เข้ามาฟะกาลยาบะชีรอิบนุซะอดอะตะฮฟะซุหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟิลอุมเราะห์ท่านได้ยินคำพูดของท่านจำคำพูดของนบีไหมที่เกี่ยวข้องกับบรรดาผู้ปกครองหลังจากท่านก็บอกว่าฉันจำคุตบะห์นั้นของท่านได้นะครับท่านอบูซะลบะห์ก็นั่งฟะกาละฮุซัยฟะห์นะท่านอุซัยฟะห์ที่บอกจำได้เนี่ยก็เล่าให้ฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าตะกูนุนนุบูวะตะฟีกุมมาชาอัลลอฮุอันตะกูนซุมมะยัรฟะอุฮัลลอฮ์อิซาชาบอกว่าจะมียุคของนบีในหมู่พวกท่านเนี่ยนับตามแต่ที่อัลเลาะห์ประสงค์ให้มีอยู่ก็คือว่าหลังจากที่ว่ายุคสมัยของนบีมันขาดหายไปนานตั้งแต่หลังนบีอิสมาอิลอะลัยฮิสสลามตั้งแต่หลังนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ย นับในทางอาหรับนบีอิสมาอิลนี่เป็นนบีสุดท้ายหลังจากนั้นนี่หายไปเลยยาวเลย300-400เป็นพันปีนะครับ
ในสายของยิวกับคริสเตียนรอซูลสุดท้ายที่มาของเขาก็คือนบีอีสาอะลัยฮิสสลามหลังจากนั้นก็หายไปหลายร้อยปีจนกระทั่งมาถึงยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งรอซูลมาปุ๊บนบีบอกว่าเนี่ยซะตะกูนุฟีกุมซะตะกูนุนนุบูวะตะฟีกุมนะครับจะมีนบีอยู่ในหมู่พวกท่านเนี่ยมาชาอัลลอฮ์อันตะกูลจะคือตามที่อัลเลาะห์ประสงค์ยะกูลให้มันมีอยู่ก็นบีก็อยู่กับบรรดาซอฮาบะห์กี่ปีนะครับ23ปีนะครับ23ปีของการเป็นนบีนะครับซุมมายัรฟะฮัลลอฮุอิซาชาอะอัยยัรฟะฮาหลังจากนั้นอัลเลาะห์ก็จะยกมันขึ้นไปเมื่ออัลเลาะห์ประสงค์ที่จะยกอิซาชาซุมมาตะกูนุคิลาฟะตะอะลามินฮาจินนุบูวะฟะตะกูนุมาชาอัลลอฮุอันตะกูนซุมมายัรฟะฮัลลอฮุอิซาชาอะอัยยัรฟะฮาหลังจากนั้นก็จะเป็นคิลาฟะอะลามินฮาจินนุบูวะจะเป็นการปกครองในระบอบคอลิฟะห์ตามสุนนะตามแบบอย่างของนบีมาชาอัลลอฮ์อันตะกุอัยยะกุนตามแต่ที่อัลเลาะห์ประสงค์ให้มันได้เกิดหะดีษบทนี้เราหยุดแป๊บหนึ่งครับถ้าหากว่าเราติดตามข่าวสารในกลุ่มต่างๆของมุสลิมเนี่ยมีกลุ่มที่อ้างว่าเป็นมุสลิมอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งจะอ้างในเรื่องของวิลายะห์การปกครองก็คือกลุ่มชีอะห์เขาบอกว่าไงครับบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งผู้ที่จะสืบทอดต่อจากนบีไว้เรียบร้อยแล้ว12คนเนี่ยเป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์ด้วยและถ้าใครก็ตามที่ไม่ศรัทธาในสิ่งนี้หรือไม่ให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือคนเหล่านั้นคือคนที่เป็นกาเฟรฆ่าได้เป็นกาเฟรฆ่าได้เป็นคนเลวเป็นชาวนรกตลอดกาลอันนี้เขาบอกแบบนั้นนะครับทีนี้ในหะดีษบทนี้หะดีษซอฮีฮ์นะครับบอกว่าซะตะกูนุลคิลาฟะห์ใช่ไหมครับพี่กลุ่มเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยซุมมาตะกูนุลคิลาฟะห์หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคของคอลิฟะห์แล้วก็หะดีษที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คอลิฟะห์กี่ปีนะครับ30ปีหลังจากนบีฉะนั้นถามว่าในบรรดาอิหม่ามของชีอะห์เนี่ยมีใครเป็นคอลิฟะห์มั่งมีท่านอาลีมีท่านฮัสซันใช่ไหมครับคำว่าคอลิฟะห์ผู้ปกครองนะแปลว่าเขามีอำนาจเด็ดขาดในอุมมะห์ในประชาชาติในบ้านเมืองทั้งหมดเลยสั่งเป็นสั่งตายได้มีกองทัพมีกองกำลังสามารถจะดำเนินการตามกฎหมายตามหลักการศาสนาได้หมดทุกอย่างนั่นถึงจะเรียกว่าคอลิฟะห์ถามว่าในยุคสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีคอลิฟะห์ไหมครับมีไหมสมัยนบีนะครับ สมัยนบีไม่มีคอลิฟะห์คือผู้ที่คอลฟะห์คอลฟะมาต่อจากมาหลังจากนบีนะครับผู้ที่สืบทอดจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่หลังจากนบีจากไปปุ๊บถึงค่อยมีคอลิฟะห์นะครับคิลาฟะห์คือคนที่มาต่อจากนบีเราเรียกว่าคอลิฟะห์นะครับถามว่าหลังจากนบีได้จากไปแล้วมีคอลิฟะห์ไหมครับท่านแรกคือคนแรกท่านอบูบักร รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาหลังจากนั้นก็สืบทอดให้กับท่านอุมัรนะครับก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกขึ้นมาไม่ได้เป็นลูกหลานของท่านอบูบักรนะครับหลังจากนั้นท่านอุมัรก็เลือกตัวแทนขึ้นมา6คนให้ไปเลือกเอาจาก6คนนี่แหละใครก็ได้นะครับใน6คนนี้หลังจากนั้นก็ได้ท่านอุสมานมานะครับพอหลังจากท่านอุสมานปุ๊บก็เป็นไงครับใครขึ้นมาต่อครับท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุหลังจากท่านอาลีแล้วถึงเป็นท่านฮุเซนพอดีตอนนั้นท่านฮัสซันขออภัยตอนนั้นมันมีปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างท่านอาลีกับท่านมูอาวิยะห์เนื่องจากในเหตุการณ์ที่ท่านอุสมานได้ถูกฆ่าท่านอุสมานอัฟฟานถูกฆ่ากลุ่มคนที่ฆ่าก็คือกลุ่มคอวาริชนะครับซึ่งมีตั้งแต่สมัยนั้นแล้วครับกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับพอฆ่าเสร็จปุ๊บไปไหนครับไปอยู่กับท่านอาลีแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มชีอะห์กลุ่มรอฟิฎอห์เนี่ยนะครับก็ถึงได้เกิดเป็นกลุ่มเหล่านี้ขึ้นมาฉะนั้น
คำว่าคอลิฟะห์แปลว่าคนคนนั้นต้องมีอำนาจในการปกครองมีสิทธิ์ในการปกครองด้วยถึงจะเรียกว่าคอลิฟะห์แต่ถ้าไม่มีอำนาจในการปกครองไม่มีสิทธิ์ไม่มีกองกำลังไม่มีบ้านไม่มีเมืองให้ตัวเองปกครองอยู่เนี่ยไม่เรียกว่าคอลิฟะห์ฉะนั้นหลังจากท่านฮัสซันรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้จากไปท่านฮุเซนถามว่าได้ขึ้นมาปกครองไหมครับท่านหนีไปอยู่ที่มักกะฮ์หนีไปอยู่ที่มักกะฮ์ก็มีจดหมายจากอิรักมากันบาลาเนี่ยแหละนะครับจดหมายจากอิรักมาส่งไปหาท่านฮุเซนบอกมาหาเราสิเนี่ยเราพร้อมจะสนับสนุนท่านเราพร้อมจะยกท่านเป็นคอลิฟะห์ท่านคือผู้นำของเราไม่ยอมรับยะซีดไม่ยอมรับพวกมุอาวิยะห์มาหาพวกเราสิท่านฮุเซนก็ไปเราส่งคนไปก่อนนะครับส่งซะลามะไปก่อนนะครับท่านซะลามะไปเสร็จปุ๊บก็ไปสืบข้อมูลว่าจริงหรือเปล่าคนก็มาให้ไบอะห์กันอะไรกันก็คือให้การแต่งตั้งให้เป็นนบีขอไปแต่งตั้งให้เป็นคอลิฟะห์ผู้ปกครองก็เยอะมากนะครับหลายพันคนจนกระทั่งท่านซะลามะเนี่ยเชื่อแล้วว่าจริงแล้วเป็นเรื่องจริงแล้วก็เลยส่งจดหมายไปหาท่านฮุเซนให้ไปแล้วแต่เนี่ยคนเนี่ยเขายอมหมดแล้วแหละนะครับยอมหมดแล้วเข้าไปหาได้เลยนะท่านอิบนุอับบาสก็เข้าไปเตือนซอฮาบะห์แต่ท่านก็เข้าไปเตือนอย่าไปนะไอ้พวกนี้มันจอมหลอกลวงไม่เห็นเรื่องไงมันทรยศพี่ชายท่านอย่างไรมันทรยศนะครอบครัวท่านอย่างไรนะก็เตือนคืออัลเลาะห์กำหนดไว้ว่าจะต้องเกิดเหตุนะท่านก็ไม่ฟังท่านก็ไปท้ายที่สุดพอไปถึงปุ๊บยะซีดก็ส่งกองทัพมาท่านยะซีดก็ส่งกองทัพมาอย่าลืมนะครับว่ายะซีดอิบนุมุอาวิยะห์คือผู้ปกครองตามสิทธิ์เพราะตอนนั้นคืออำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของท่านใช่ไหมครับท่านเป็นผู้ปกครองที่สมบูรณ์แล้วฉะนั้นในสถานการณ์ตรงนี้ท่านฮุเซนเนี่ยคือผู้ที่ลุกขึ้นมาล้มล้างอำนาจชาอัลลอฮ์บอกว่าไงครับฟะอิมบะกัตอิฮดาฮุมาอะลันอุคเราะฟะกาติลุลลตีตะบะกีฮัตตาตัฟีอะอิลาอัมริลลาห์เมื่อมีผู้ปกครองที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยอยู่และมีคนลุกขึ้นมาจะล้มล้างให้ต่อสู้ให้ทำสงครามกับคนที่ล้มล้างจนกว่าจะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันคือคนที่ล้มล้างชนะหรือว่าเจ้าของสิทธิชนะนะครับก็ปรากฏว่าท่านยะซีดเห็นท่านฮุเซนแข็งขืนนะพูดง่ายๆคือแข็งเมืองเนี่ยนะครับก็เลยส่งกองทัพมา ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแหละครับถามว่าเมื่อกองทัพมาแล้วพวกชีอะห์ทั้งหลายทำอะไรชีอะห์กลายเป็นชีแอบครับชีอะห์กลายเป็นชีแอบตอนแรกก็มารวมกันอยู่เยอะนะครับเดี๋ยวพ่อมาเรียกไปแม่มาเรียกไปเมียมาเรียกไปคนนั้นมาหายหมดเหลือแต่ท่านฮุเซนกับครอบครัวของท่านเผชิญหน้ากองทัพอยู่หายหมดเลยแล้วก็โดนฆ่าสรุปแล้วท่านฮุเซนมีอำนาจหรือยังครับมีบ้านมีเมืองหรือยังไม่มีแม้ทั้งเมืองจะปกครองที่ซ้ำไปเพราะโดนทรยศตั้งแต่ยังไม่ทันอะไรเลยหลังจากท่านฮุเซนก็คือท่านอาลีบินฮุเซนนะครับก็ไม่ได้มีอำนาจไล่ลงไปนะจะเป็นเจ้าฟัดซอดอิหม่ามเจ้าฟัดซอดิกเป็นใครต่อใครก็ตามเนี่ยไม่มีกองกำลังไม่มีแม้กระทั่งกองกำลังฉะนั้นจะเรียกว่าเป็นคอลิฟะห์ได้ไหมครับไม่ได้จะเรียกว่าเป็นอิหม่ามผู้นำได้ไหมมีคนตามอยู่หยิบมือเดียวเนี่ยได้ไหมครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันสรุปว่าตามที่เขาอ้างมาคือข้ออ้างไม่ได้เป็นจริงสักอย่างเลยไม่ได้เป็นจริงแม้แต่อย่างเดียวถามว่าถ้าหากว่าขออภัยออกนอกเรื่องนะครับเนาะถามว่าถ้าหากว่าท่านอาลีคือผู้ที่ได้รับคำสั่งจริงๆให้เป็นคอลิฟะห์เนี่ยตอนที่ท่านอบูบักรขึ้นมาเงียบทำไมมีสองอย่างการเงียบมีสองอย่างหนึ่งยอมรับว่าถูกต้องสองไม่ยอมรับแต่ขี้ขลาดไม่กล้าถามว่าท่านอาลีคนขี้ขลาดไหมครับไม่นะครับคนเด็ดขาดมากท่านอาลีคนเด็ดขาดคนกล้าหาญคนที่เป็นนักรบไม่กลัวใครฉะนั้นเมื่อเป็นสิทธิ์ของท่านนะท่านจะเงียบได้ไหมในการเป็นผู้ปกครองเงียบได้ไหมครับไม่ได้ท่านต้องสู้แต่ยังท่านสู้ไหมก็ไม่ได้สู้ท่านยอมรับหลังจากท่านอบูบักรท่านอุมัรขึ้นมาอีกท่านอาลีได้พูดถึงสิทธิ์ของตัวเองไหมครับก็ไม่ได้พูดอีก
หลังจากท่านอาลีท่านอุสมานท่านได้พูดสิทธิ์ของท่านไหมก็ไม่ได้พูดหลังจากท่านอุสมานท่านอาลีขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์ท่านพูดถึงสิทธิ์ของท่านไหมในการเป็นอิหม่ามที่ว่าเนี่ยได้พูดไหมครับไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดเลยไม่ได้มาแก้ไขปรับปรุงอะไรให้เป็นสิทธิ์ของอาลุลเบตเลยแม้แต่อย่างเดียวเลยแสดงว่ารูปแบบมันไม่ใช่อย่างที่พวกเขากล่าวอ้างนะครับฉะนั้นนบีบอกกันแล้วว่าหลังจากยุคสมัยของนบีเป็นยุคสมัยของคอลิฟะห์คือผู้ที่มาปกครองหลังจากนบีคอลิฟะตุนอะลามินฮาจินนูบูวะคอลิฟะห์ที่อยู่บนแนวทางของนบีอยู่บนแนวทางของนบีหลังจากนั้นคืออะไรครับมาชาลันตะกูลนะครับตามแต่ทั้งว่าประสงค์ซุมมาตะกูนุมะลิกันอาดอนฟะยากูนุมาชาอัลลอฮุอัยยะกูนซุมมายัรฟะอุฮัลลอฮุอิซาชาอะอัยยัรฟะฮาหลังจากนั้นก็จะเป็นยุคสมัยของกษัตริย์แต่กษัตริย์ตรงนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ใช้คำว่าอาดอนกษัตริย์ที่กัดอับดอนเนี่ยแปลว่ากัดหมายถึงการกัดบัลลังก์เอาไว้ให้อยู่ในเชื้อสายตระกูลของตัวเองอันที่หนึ่งอันที่สองคือกัดบรรดาผู้ที่ติดตามใครที่ฝ่าฝืนใครที่อะไรเนี่ยทำร้ายมีการซอเลมมีการอาธรรมมีการอะไรมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในนั้นมาชาอัลลอฮุอันตะกูลตามแต่ที่เราประสงค์ให้มันนั้นได้เป็นไปก็เป็นไปตามนั้นก็ไล่ไปตั้งแต่ท่านมูอาวิยะห์คือไม่ได้บอกว่าผู้ที่ขึ้นมาปกครองในราชวงศ์อัมมาวียะห์ราชวงศ์อับบาซียะห์ หรือราชวงศ์อุสมานียะห์หรือออตโตมันเนี่ยเป็นพวกเลวหมดไม่ใช่นะครับอิสลามไม่ได้ปฏิเสธระบบกษัตริย์นะครับเพียงแต่ว่าระบบที่อิสลามส่งเสริมคือระบบคอลีฟะห์ตัวแทนผู้ปกครองมีการคัดสรรบุคคลที่ดีที่สุดขึ้นมาไม่ใช่เลือกตั้งนะครับเป็นการคัดสรรดูแล้วว่าใครมีความรู้มากที่สุดมีความเข้าใจในศาสนามากที่สุดมีความรักในศาสนามีความกล้าหาญมีความรู้มีความสามารถเลือกคนคนนั้นขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเลือกคนคนนั้นขึ้นมาเป็นผู้ปกครองแต่พอเป็นระบบกษัตริย์แล้วเป็นไงครับห้ามไหมไม่ได้ห้ามสั่งให้ต้องต่อเชื่อฟังผู้นำห้ามการล้มล้างผู้นำต่อให้ผู้นำนั้นจะชิงทรัพย์ของท่านจะฆ่าท่านจะเฆี่ยนตีท่านจะอาธรรมต่อท่านจะกดขี่ข่มเหงผู้นั้นกดขี่ข่มเหงก็ต้องเชื่อฟังห้ามออกจากการเชื่อฟังเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกจากการเชื่อฟังเมื่อนั้นภัยพิบัติได้เกิดขึ้นยกตัวอย่างนะที่เห็นชัดๆนะครับอิรักเคยเป็นประเทศที่สวยงามอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งและก็ร่ำรวยซัดดามเนี่ยเหี้ยมไหมครับมีความโหดเหี้ยมแต่ว่าเขาดูแลคนในปกครองเขาดีมากมีการช่วยเหลือค่าไฟไม่ต้องจ่ายค่าน้ำไม่ต้องจ่ายนะครับดูแลหมดบ้านเมืองสะอาดสวยงามพอถูกล้มไปแล้วเป็นไงครับทุกวันนี้เป็นเศษซากของประเทศที่ยังไม่สามารถจะกู้คืนขึ้นมาได้ทรัพยากรทั้งหมดอัลลอฮฺอักบัรถ้าเราซูลซามได้กล่าวไว้ว่านะครับใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ยชาวอิรักจะถูกห้ามจากคอยรอดที่หาจากทรัพย์สมบัติของเขาของมันชาวอิรักจะถูกห้ามจากทรัพย์สมบัติของพวกเขาจะถูกห้ามจากอาหารในสมัยซัดดามฮุสเซนเอาตั้งแต่ตอนนั้นเลยถูกปิดล้อมไหมครับถูกบอยคอตใช่ไหมครับถูกบอยคอตสหประชาชาติบอยคอตห้ามส่งสินค้าห้ามค้าขายห้ามทำธุรกรรมด้วยแต่แอบขายแอบซื้อน้ำมันจากเข้าไปน้ำมันราคาถูกจากอิรักไปนะครับ แล้วเป็นไงครับชาวอิรักประสบกับความอดอยากขาดแคลนอาหารขาดแคลนยารักษาโรคเพราะว่าไม่สามารถจะค้าขายกับใครได้ไม่สามารถจะค้าขายกับใครได้พอซัดดามถูกแต่ก็ยังมีความมั่นคงมีความสงบสุขนะครับชาวบ้านชาวเมืองอยู่กันได้บ้านเมืองก็อยู่นั่นแหละแต่ว่าอาจจะจนลงมีน้ำมันมีอะไรแต่เขาไม่ให้ขายเพราะว่าตะวันตกบีบเอาไว้กล่าวหาแล้วก็บีบเอาไว้นะครับแต่ชาวบ้านเมืองก็อยู่ได้อย่างสงบไม่ได้มีปัญหาวุ่นวายไม่มีการฆ่าฟันแต่ละวันอย่างทุกวันนี้ไม่มี
และแล้วผู้ปกครองคนนั้นก็ถูกล้มล้างซัดดัมถูกฆ่าประเทศทั้งประเทศถูกปูพรมระเบิดทิ้งระเบิดปูพรมเนี่ยเป็นแสนลูกอะครับระเบิดเป็นแสนลูกทิ้งเข้าไปในประเทศอิรักอาจจะขนาดประมาณภาคเหนือของเราหรือว่าเล็กกว่านิดหน่อยเจอระเบิดไปแสนลูกเหลืออะไรครับแล้วอิรักมีทรัพยากรน้ำมันอันดับต้นๆของโลกรู้สึกเป็นอันดับ3ของโลกรองจากซาอุกับประเทศไหนประเทศหนึ่งเนี่ยเป็นของใครครับตอนนี้น้ำมันโดนสูบออกทุกวันนะครับโดนสูบออกทุกวันวันละหลายล้านบาร์เรลทรัพยากรเป็นทรัพย์สินของชาวอิรักไหมครับเป็นสมบัติของชาวอิรักไหมเป็นสมบัติของชาวอิรักแต่ชาวอิรักได้ประโยชน์ไหมนบีบอกไว้1,400 กว่าปีครับชาวอิรักจะถูกห้ามนบีบอกว่าชาวชามชาวซีเรียใกล้ๆวันกิยามะห์จะถูกห้ามจากอาหารและเครื่องดื่มของเขาจากห้ามจากทรัพย์จากเงินทองของเขาถูกห้ามหมดเลยถูกริบหมดอิรักก็เหมือนกันโดนริบหมดนบีบอกไว้1,400 กว่าปีปัจจุบันนี้เกิดขึ้นไหมครับเรียบร้อยแล้วมุสลิมนี่เป็นซุนนีนะถูกบีบล้อมนับในมูซ่อนในเมืองอะไรต่างๆเนี่ยแถวๆนั้นน่ะนะครับข้าวก็ไม่ให้เข้าอาหารไม่ให้เข้าน้ำไม่ให้เข้าคนอดอยากจะเป็นจะตายอยู่ตรงนั้นแหละโดนฆ่าตายเป็นเบื่อมัลฮะมะตุลกุบรอนะครับสงครามใหญ่ก่อนที่ดัจญาลจะออกมาเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ที่ซีเรียฉะนั้นซีเรียเนี่ยปัญหามันเริ่มมาจากตรงไหนครับเราไม่พูดถึงรากเหง้าของปัญหาที่ว่ามุสลิมไม่เอาศาสนาเอาใครก็ไม่รู้ขึ้นมาเป็นผู้นำเลยเนี่ยนะครับรากเหง้ามันเริ่มมาจากการล้มล้างผู้นำเช่นเดียวกันพอล้มล้างปุ๊บผู้นำคนนี้ล้มได้ง่ายไหมบัชาร์อัสซัดเนี่ยไม่ได้อิหร่านหนุนหลังอยู่รัสเซียหนุนหลังอยู่ส่งเสริมแล้วซัดดัมเลยมีใครหนุนไหมไม่มีทุกคนอยากจะได้เค้กก้อนใหญ่ในอิรักไม่ได้มีแค่น้ำมันนะครับมีทองคำน่าอเนจอนาถมากๆกาดาฟีนี่เป็นคนที่ดุคนเหี้ยมใครขืนเนี่ยฆ่าบางทีฆ่าล้างเผาเลยด้วยซ้ำไปคนเหี้ยมแต่ว่าใครก็ตามที่เชื่อฟังไม่ได้ฝ่าฝืนเขาดูแลเหมือนลูกเลยเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับด็อกเตอร์ไม่มีบ้านใช่ไหมสร้างบ้านให้แต่งงานใช่ไหมให้บ้านหลังนึงแล้วก็ให้เงินอีกก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งตกงานใช่ไหมเอาเงินเดือนไปก่อนจนกว่าจะหางานได้น้ำไฟไม่ต้องบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อนะครับปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์ไม่ได้ฟังนะครับแต่ว่าเขาเปิดให้ได้ยินมาตอนเด็กๆนะมันจำมาจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ยนะครับน้ำฟรีไฟฟรีทุกอย่างฟรีหมดการรักษาพยาบาลฟรีสบายไหมครับสบายมากดูแลอย่างดีแล้วก็มีกลุ่มมาบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยอาธรรมชั่วช้าเลวทรามเรียกร้องสิทธิประชาชนต้องเรียกร้องสิทธิเสรีภาพล้มไปเลยตอนนี้เป็นไงครับแม้กระทั่งข่าวออกมาในสังคมโลกมีให้เราได้ยินไหมไม่มีเลยนะครับคนโดนฆ่าทุกวันทรัพยากรน้ำมันโดนยึดไปแล้วประชาชนอดอยากอยู่กันอย่างทุรนทุรายอย่างยากลำบากไอ้ความฝันสวยหรูที่มากล่าวประกาศกันอิควานมาบอกเนี่ยว่าต้องล้มล้างผู้นำเนี่ยแล้วจะดีอย่างนั้นแล้วจะดีอย่างนี้เป็นประชาธิปไตยแล้วจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นไงครับเรียบร้อยหมดเลยประเทศทั้งประเทศแหลกสลายล่มสลายทรัพยากรทั้งหมดถูกช่วงชิงอยู่ในมือใครก็ไม่รู้แล้วเห็นไหมครับฉะนั้นระบบกษัตริย์นะครับต่อให้เป็นระบบกษัตริย์อิสลามก็ไม่ได้ปฏิเสธอิสลามสั่งให้ต้องเชื่อฟังผู้นำอิสลามสั่งให้ต้องเชื่อฟังผู้นำอย่าไปล้มไปล้างอย่าไปฝ่าฝืนอย่าไปขัดขืนนอกจากผู้นำสั่งให้ทำในสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ต้องห้ามเราก็ไม่ทำต่อให้ผู้นำจะฆ่าเราก็ไม่ทำแต่เราก็ไม่ออกจากผู้นำไม่ใช่รวมหัวกันเฮ้ยประท้วงสไตล์ไม่ได้นะครับไม่ได้อิสลามห้ามเพราะว่าสิ่งที่ตามมามันหนักกว่านั้นอย่างกรณีของบัชาร์อัสซัดเนี่ย
นะครับตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วอาซัดปูพื้นฐานเอาไว้ร่างเงาก็มาจากยิวนั่นแหละอาซัดบัชชัดเนี่ยนะครับตัวอาซัดตัวพ่อเนี่ยนะมาตั้งแต่รุ่นปู่แล้วครับศาสนาที่อิสลามนะครับเป็นคริสต์หรือเป็นยิวเนี่ยไม่ทราบเข้ามาแล้วก็มาแกล้งทำเป็นมุสลิมแล้วก็ไปขอขึ้นกับตระกูลคนอาหรับนะครับปกติแล้วนะเขาจะไม่ค่อยยอมรับคนแปลกหน้าฉะนั้นการที่เราจะมีที่ยืนในสังคมได้เราต้องขึ้นกับตระกูลใดตระกูลหนึ่งฉะนั้นหากเราไม่ได้เป็นลูกหลานตระกูลใหญ่ๆเราก็ต้องไปขอเข้ากับตระกูลเขาถ้าเขารับก็เราก็ได้ตระกูลนั้นเป็นแบ็คของเรามันก็จะมีระดับขั้นนะสายตรงสายกลางสายจางสายหางสายปลายๆนั่นก็จะมีแบ่งอยู่นะครับท้ายที่สุดก็คือบานูกัลและเผ่ากัลก็หัวหน้าเผ่าก็โอเคก็สงสารเด็กสงสารอาซัดแต่ตอนนั้นยังเล็กอยู่ก็โอเคว่ามาอยู่กับตระกูลฉันก็ได้ให้อยู่ปลายแถวเป็นปลายสาแรกเลยของตระกูลเลยนะครับแล้วคนนี้ก็ค่อยๆสร้างตัวขึ้นมาสร้างฐานะพอมีตระกูลแล้วเนี่ยต่อให้เป็นปลายแถวก็อยู่มีตระกูลใช่ไหมครับก็มีตระกูลแล้วก็ไปอัลกัลบีแล้วก็พอทำอะไรก็เริ่มปูพื้นฐานตัวเองแล้วก็มีความสามารถที่โดดเด่นทำจนกระทั่งตอนหลังก็เป็นที่ยอมรับและพ่อก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีนะกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นมหาดไทยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับทหารนะครับคุมกลาโหมด้วยนะครับคุมกลาโหมด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งต่ออำนาจให้กับลูกพอลูกขึ้นมาเป็นปุ๊บตอนแรกก็ให้คำมั่นสัญญาจะดูแลอย่างนั้นจะดูแลอย่างนี้นะครับเราจะก้าวไปด้วยกันเราจะอะไรไปด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท้ายที่สุดพอขึ้นมาปกครองได้ปีกว่าๆก็ปฏิวัติตัวเองเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ปฏิวัติตัวเองนับยึดกองกำลังทั้งหมดคุมกลาโหมคุมมหาดไทยคุมพวกพ้องตัวเองลงหมดเลยแล้วทีนี้ก็เริ่มแสดงความโหดเหี้ยมออกมาแล้วเพราะว่าตัวอาซัดเองเนี่ยเป็นชีอะห์นุซัยรียะห์เป็นชีอะห์ที่เกลียดซุนนีเยอะมากที่สุดนะครับพอเริ่มมาปกครองในลักษณะที่อาธรรมขึ้นแล้วพอเริ่มมีการอาธรรมปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมุสลิมซุนนีก็เริ่มมีการต่อต้านก็มีแรงยุจากหลายๆกลุ่มนั่นแหละล้มมันเลยนะครับก็พอบัชชัดเห็นว่าคนเริ่มลุกขึ้นมาต่อต้านปุ๊บพวกทำไงครับตอบโต้อย่างรุนแรงความที่เป็นชีอะห์อยู่แล้วนะเกลียดซุนนีไหมเกลียดเพราะฉะนั้นทำทุกวิธีทางบางทีชุมชนเนี่ยนะครับชุมชนทั้งชุมชนเนี่ยแหละไม่เอาบัชชัดใช่ไหมกลางวันดับแก๊สหน้าหนาวนะครับปิดแก๊สคนก็ไม่มีแก๊สก็หนาวกันใช่ไหมครับบางทีก็ลืมปิดแก๊สมั่งอะไรมั่งพอกลางคืนปุ๊บก็ปล่อยแก๊สออกมาตอนที่คนหลับแล้วก็ปล่อยออกมาพอแก๊สออกมาโดยที่บางทีเราลืมปิดใช่ไหมครับบางทีมันไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรให้เรารู้เนี่ยนะครับก็เกิดอะไรขึ้นครับพอเช้าขึ้นมาเปิดไฟก็ตูมตรงนั้นตูมตรงนี้บ้านไฟไหม้ไปอะไรไปมั่งบางทีก็ทิ้งระเบิดแก๊สพิษฆ่าทั้งเมืองเลยทำที่รุนแรงมากระเบิดรุนแรงมากนะครับใส่ยาพิษในน้ำประปาเนี่ยใส่ยาพิษเข้าไปแล้วก็ปล่อยเข้าไปในเมืองเห็นไหมครับฉะนั้นอิสลามถึงห้ามการล้มล้างนะครับการล้มล้างหลังจากนั้นเป็นไงครับซุมมายัดฟาฮัลลอฮ์อิซาชาอัยยัดฟาฮาหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็จะยกมันขึ้นไปซุมมายากูนูมาลิกันจาบารียะตันหลังจากนั้นจะเป็นกษัตริย์ระบบกษัตริย์อีกแต่เป็นกษัตริย์ที่ขึ้นมายึดครองอำนาจ กษัตริย์ที่ขึ้นมายึดครองอำนาจคือมีกำลังตัวเองมีกองกำลังมีอำนาจก็ยึดตรงนี้เอาไว้เมืองนี้ของประเทศนี้อันนี้ซาอุดิอาระเบียอันนี้ซีเรียอิรักอิหร่านปาเลสไตน์แยกกันเป็นประเทศเป็นจอร์แดนเป็นอะไรหลังจากนั้นเป็นมาลิกอันจาบารียะที่ว่ามีอำนาจก็ขึ้นมาปกครองโดยอาศัยอำนาจตัวเองควบคุมในอาณาเขตของตัวเองใครจะมาลุกลานก็ไม่ได้นี่คือยุคสมัยที่เรากำลังอยู่กัน
เรากำลังอยู่กันนะครับซึ่ง มีอะไรเกิดขึ้นต่อครับในยุคสมัยของญาบารียะห์นี่แหละนะครับที่ว่าจะเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองต่างๆในยุคสมัยนี้จะมีฟิตนะห์ความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นซึ่งท่านอัสลามได้พูดเกี่ยวกับฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงอาคิริสซามานเนี่ยนะครับมันจะมีท่านอัสลามได้กล่าวไว้ว่ากุนนากออูดันนะครับอินนัรซุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะซอฮาบะห์ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้บอกว่าเรานั่งอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซักะรันฟิตนะห์หลังจากนั้นนบีก็พูดถึงฟิตนะห์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นฟะอักษรฟีซิกริฮานบีก็พูดเยอะมากฮัตตาซักะรอหลังจากจนกระทั่งนบีพูดถึงฟิตนะตุลอะห์ลาสฟิตนะห์อะห์ลาสคือนบีบอกว่าเนี่ยไซยะกูนุบะอดีฟิตนะตันหลังจากที่ฉันจากไปน่าจะเกิดฟิตนะห์ต่างๆเกิดขึ้นให้ระวังนะจะมีการฆ่าฟันจะมีกองทัพมุมินต่ออิฟตานี่มินันมุมินีนกองทัพของมุมินสองกองทัพที่เผชิญหน้ากันแล้วก็สู้กันแสดงว่านบีเรียกกองทัพของท่านอาลีว่าเป็นมุมินเรียกกองทัพของท่านมุอาวิยะห์ว่าเป็นมุมินผู้ที่ศรัทธาฆ่ากันลบกันก็เกิดขึ้นแล้วก็จะมีฟิตนะห์นั้นมีนบีก็เล่าให้ฟังเป็นฉากนะครับพูดแม้กระทั่งถึงว่าการที่ผู้คอลิฟะห์จะถูกฆ่านะพูดหลายๆเรื่องมากๆจนกระทั่งนะครับนบีก็พูดถึงว่าฟิตนะตุนซุมมาฟิตนะตุลอะห์ลาสหลังจากนั้นก็จะเป็นฟิตนะห์ของอะห์ลาสก็คือผ่านยุคคอลิฟะห์ไปผ่านยุคของกษัตริย์กัดเก้าอี้นะครับผมเรียกกษัตริย์กัดเก้าอี้แล้วกันนะครับกษัตริย์ที่กัดคนที่ดูแลเนี่ย กษัตริย์ที่ว่ามีการอาธรรมต่อผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองนะครับอาอิดอนหลังจากนั้นก็เป็นในเรื่องของกษัตริย์ญาบารียะห์ที่ขึ้นมายึดอำนาจเป็นกลุ่มนะครับ ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดถึงฟิตนะห์ต่างๆเนี่ยที่ว่าการฆ่าฟันของมุสลิมนะครับนบีพูดอันแรกฟิตนะห์แรกที่กองทัพสองกองทัพของมุสลิมรบกันเนี่ยหลังจากนั้นอิสตอลฮาเขาก็จะมีการเจรจาสงบศึกมีเจรจาสงบศึกกลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแต่หัวใจของพวกเขานั้นจะไม่เหมือนเดิมนบีบอกไว้หัวใจเขาจะไม่เหมือนเดิมและจะไม่เป็นหนึ่งเหมือนเดิมซึ่งก็เป็นจริงเพราะหลังจากท่านเหตุการณ์ของท่านอาลีท่านมุอาวิยะห์ที่เจรจาสงบศึกกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับตอนที่ว่าท่านอาลีกับท่านมุอาวิยะห์เจรจาสงบศึกพวกคาวาริจที่ฆ่าท่านอุสมานทำไมครับมาประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกว่าเนี่ยไม่ได้ละถ้าหากว่าปล่อยให้เขาสงบศึกกันเนี่ยความหายนะกลับมาหาเราแน่นอนเพราะอยู่เบื้องหลังการฆ่าท่านอุสมานต้องให้มันลบกันต่อไปนี่แหละทำไงดีก็แฝงตัวเข้าไปในสองกองทัพนะตอนเช้ามืดก็ฝ่ายนี้ก็ยิงธนูเข้าไปฝ่ายนี้ก็ยิงธนูเข้ามากองทัพทั้งกองทัพตอนที่มันโผล่เพมันยังมืดอยู่เนี่ยนะครับก็เลยนึกว่ามีคำสั่งให้รบกันก็เลยรบกันวุ่นวายตอนหลังถึงค่อยกว่าจะเคลียร์ได้ก็ตายกันไปเป็นเบื่อเลยนะครับพอเคลียร์ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอาละท่านอาลีก็ส่งคนไปท่านมุอาวิยะห์ก็ส่งคนไปเจรจาสงบศึกคือไม่อยากให้มุสลิมมาฆ่ากันให้พี่น้องมุสลิมต้องมาตายกับเรื่องแบบเนี้ยไม่เอาละนะครับก็ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ก็มาปรึกษากันอีกบอกว่าไม่ได้ละต้องจัดการตอนนี้คนที่ชั่วร้ายที่สุดบนหน้าแผ่นดินมี3คนอาลีท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคนชั่วเขาว่างั้นท่านมุอาวิยะห์เขาก็บอกเป็นคนชั่วท่านอัมรุ บินุ อาสซึ่งเป็นสื่อกลางเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวประสานคอยไปตรงนี้ไปตรงนู้น 3 คนนี้ต้องถูกฆ่าว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยเขารวมกันได้แน่นอนครับถ้าไม่ฆ่าพวกเขาจะรวมกันได้แน่นอนก็เลยส่งคนไปฆ่านะครับในเดือนรอมฎอนท่านอาลีกำลังปลุกชาวบ้านนะครับขึ้นมากินซะฮอดกันท่านอาลีกำลังปลุกชาวบ้านขึ้นมากินซะฮอดนะครับคนที่ถูกส่งไปก็ไปรอบฆ่าท่าน ท่านอาลีก็ถูกฆ่าตายนะถูกแทงแล้วเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ค่อยไปตายทีหลังท่านมุอาวิยะห์ตอนนั้นกำลังนำละหมาด ไอ้คนนี้ก็ปลอมตัวไปยืนอยู่หลังท่านมุอาวิยะห์
พอได้จังหวะปุ๊บก็เอามีดฟันท่านมูอาวิยะห์ตอนนั้นท่านตักบีรลงรุกวะพอดีมีดก็ไปโดนสะโพกแต่ว่ามีดก็อาบยาพิษนะครับท่านก็ต้องรักษาตัวนานแหละครับ ซึ่งปรากฏว่าท่านไม่ตายรอดไปนะครับส่วนท่านอัมรุบนุอัสปรากฏว่าเช้าวันนั้นเนี่ยท่านป่วยก่อนนั้นท่านป่วยมาหลายวันแล้วก็นอนซมอยู่ที่บ้านไม่ได้มานำละหมาดก็ให้ชุดโต๊ะของท่านนะครับคนใกล้ชิดของท่านเนี่ยขึ้นไปนำละหมาดแทนก็คือท่านมัสลามะห์ปรากฏว่าท่านมัสลามะห์ก็โดนฆ่าตายไป ส่วนในทั้ง3คนนั้นนะครับที่ที่จะไปฆ่าท่านอาลีฆ่าท่านมูอาวิยะห์ฆ่าท่านอัมรุบนุอัสก็ฆ่าตัวตายไปนะครับก็ฆ่าตัวตายหนีไปพอโดนจับได้ก็ฆ่าตัวตายนะครับก็เนี่ยครับก็เลยเกิดฟิตนะห์นะครับเกิดการฆ่าฟันต่างๆครับอ๋อครับผมก็ครับเดี๋ยวเราจะเบรกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเรากำลังจะมาเข้าถึงสัญญาณวันกิยามะห์ในยุคปัจจุบันแล้วที่ผมเล่าในยุคก่อนๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเข้าในยุคปัจจุบันของเราจะเบรกสักครู่หนึ่งครับอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์